นี้เราก็อยู่ที่ร้าน Brief Edge สาขาอาโอยามะนะครับอันนี้จะเป็นร้านขัดรองเท้าเป็นชูชายบาร์แห่งแรกของคุณยูยะฮาเซกาวะนะครับที่เขาก่อตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อ 14 ปีก่อนชั้นล่างนะครับจะเป็นพื้นที่สำหรับไว้รับลูกค้าบริเวณนี้ก็จะมีโปรดักต์ของ Brief Edge ซึ่งมีทั้งเป็น Brief Edge Original Product แล้วก็จะมีเป็น Collaboration ต่างๆด้วยทางนี้ก็จะเป็นพวกแว็กก็แว็กสีต่างๆแล้วก็ตัว Cleaner ทางนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์สำหรับชูชายหรือว่าชูแคร์ต่างๆชั้นบนนี้ก็จะเป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณยูยะฮาเซกาวะเจ้าของร้านครับชั้นล่างก็จะมีประมาณนี้ครับผมส่วนชั้น2เนี่ยที่เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เหล่าสตาฟชูชายเนอร์ของทาง Brief Edge เนี่ยเขาทำงานกันจริงๆครับผมอันนี้ก็เราจะอยู่กันที่ชั้น2ของ Brief Edge อาโอยามะนะครับซึ่งชั้นนี้อาจจะเป็นชั้นที่ทางชูชายเนอร์เนี่ยทำงานกันอยู่ที่ชั้นนี้เป็นหลักถัดมาก็จะเจอเคาน์เตอร์สำหรับชูชายนะครับผมจะมีทั้งหมด2เคาน์เตอร์ด้วยกันมาถึงเป็นชูชายเนอร์ท่านแรกนะครับผมこんにちは、上口です。タイの皆さん、ブリスタッシュタイランドよろしくお願いします。อันนี้ก็เป็นชูชายเนอร์อีกท่านหนึ่งนะครับผมこんにちは、田原智也と申します。タイの皆さんにも靴磨きぜひ楽しんでいただけたらなと思っております。ぜひまた日本にも来てください。ที่สาขาเนี้ยจะมีชูชายเนอร์หลักๆทั้งหมดอยู่5ท่านนะครับผมก็10ท่านเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีอีก2ท่านทางนี้ที่เป็นชูชายเนอร์ประจำที่นี่เหมือนกันこんにちは、ブリフトアッシュの福田と申します。いつか皆さんの靴を磨かせてください。แล้วก็อันนี้เป็นชูชายเนอร์ที่เป็นผู้หญิงน่าจะหนึ่งในไม่กี่คนในญี่ปุ่นเผื่ออาจจะในโลกเลยはじめまして、ブリフトアッシュの鶴見と申します。タイの皆さんも靴磨き楽しんでください。คนสุดท้ายคนนี้จะเป็นตัวเมเนเจอร์ของ Brief Edge สาขานี้นะครับ Hello everyone 青山店の店長の新田と申します。ラス君とは3ヶ月一緒に、3 months シュシャイントレーニング一緒にトレーニングしてすごく上達してタイでもいい磨きを、披露できると思います。そして僕らも、またタイの方にお邪魔させてもらってお客様の靴を磨けることを楽しみにしております。ก็สำหรับ Brief Edge สาขาโอยามะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เป็นร้านเล็กๆที่อบอุ่นร้านหนึ่งจะไม่ได้หวือหวามากมายต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตการขัดหรือว่าการ transform รองเท้าคู่หนึ่งที่แบบผ่านการใช้งานมายาวนานเนี่ยว่ามันจะสามารถออกมาได้ดูใหม่สวยขึ้นขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับก็สำหรับการขัด full course ของทาง Brief Edge นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูเลยละกันขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็สำรวจดูก่อนว่าตัวรองเท้าเนี่ย condition เป็นยังไงบ้างและเราต้องทำอะไรกับมันบ้างเช่นคู่นี้จะเห็นได้ว่าโอเคตัวพื้นตัวอะไรเนี่ยยังค่อนข้างใหม่อาจจะใส่ไปไม่กี่ครั้งแต่ว่าฝุ่นเกาะค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีคราบน้ำเกาะตามหน้ารองเท้าครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูกันเลยขั้นตอนแรกสุดก็คือหลังจากสำรวจเสร็จเราก็แกะเชือกรองเท้าก่อนแล้วก็ม้วนเชือกเก็บไว้ข้างในขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เราเก็บเชือกเรียบร้อยก็จะเป็นการทำความสะอาดภายในก่อนโดยผมจะใช้สเปรย์ของทาง Brief Edge เป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อก็ฉีดเข้าไปในรองเท้าหนึ่งข้างฉีดประมาณ2ฟุตก็พอแล้วฉีดปุ๊บผมก็จะใช้สำลีแผ่นนั่นแหละครับผมที่ชุบด้วยแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดภายในรองเท้านะครับข้างในก็จะเห็นว่ามันมีพวกสิ่งสกปรกหลุดออกมาเสร็จแล้วเราก็จะใส่ชูทรีครับผมอันนี้เป็นชูทรีสำหรับชูชายเนอร์ใส่เข้าไปหนังมันก็ตึงขึ้นมาขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใช้แปรงขนม้าเริ่มต้นจุดสำคัญก็คือระหว่างลิ้นรองเท้าตรงนี้ฝุ่นจะเข้าไปค่อนข้างเยอะแล้วเราก็ปัดฝุ่นให้ทั่วคู่ครับผมขั้นตอนต่อมาจะเป็นการใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดกระดาษทรายจะใช้สำหรับขัดขอบรองเท้าที่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยสี
หรือว่า texture ของพื้นมันก็จะลอกแล้วก็มีความไม่สม่ำเสมอเกิดขึ้นได้ขัดให้มันเรียบลงตรงขอบรองเท้าเห็นว่าพอเราเอากระดาษทรายขัดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวๆเหมือนเป็นการเปิดผิวของขอบมันขึ้นมาครับผมทีนี้เราก็จะทำการเติมหมึกหรือว่าเติมสีลงไปซึ่งไอตัวหมึกเนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมของแว็กซ์อยู่เหมือนกันทำให้ขอบมันกันน้ำเข้าแล้วก็กลับมาดูใหม่อีกครั้งก็ขั้นตอนต่อไปหลังจากเราทาสีขอบเสร็จนะครับมันก็จะสังเกตว่าตัวขอบเนี่ยมันจะเงาแล้วมีสีกลับมาสดเหมือนเดิมต่อไปก็จะเป็นการใช้ตัวคลีนเนอร์หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะครับผมก็จะใช้ผ้าอันนี้เป็นผ้าคอตตอนขาวธรรมดาครับผมพันใส่นิ้วแล้วก็แตะตัวคลีนเนอร์ขึ้นมานิดเดียวบางๆติดปลายนิ้วแล้วก็คลีนค่อยๆวนถูเบาๆไปบนหนังรองเท้าให้ทั่วหนังอัปเปอร์เลยครับผมก็หลังจากที่เราทำความสะอาดตัวผิวมันเรียบร้อยนะครับก็จะเห็นว่ารองเท้าเนี่ยมีความเต่งตึงแล้วก็ตัวหนังมันจะมีความเนียนมีความสมูทขึ้นขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการลงครีมบำรุงซึ่งครีมที่ผมใช้ก็จะเป็นครีมของ Rip Edge ตัวครีมเนี่ยจะเป็นทั้งครีมบำรุงแล้วก็ครีมที่มีเม็ดสีผสมในตัวเดียวเลยเพราะฉะนั้นเราก็ลงไปรอบเดียวได้เลยการลงผมก็จะแตะขึ้นมานิดนึงแล้วก็เริ่มลงไปให้ทั่วหนังอัปเปอร์เลยก็หลังจากที่เราลงครีมบำรุงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ตัวครีมมันซึมลงไปในหนังนะครับเราจะเห็นว่าตัวหนังเนี่ยมันจะมีความด้านๆด่างๆขึ้นมานิดนึงอันนี้คือพวกเนื้อครีมแล้วก็แว็กที่เหลืออยู่บนหนังที่ยังซึมลงไปไม่หมดเราก็จะใช้แปรงขนหมูก็คืออันนี้จะค่อนข้างมีความแข็งนิดนึงซึ่งแปรงขนหมูเนี่ยจะใช้ในการปัดครีมแล้วก็ทำให้เม็ดสีส่วนเกินหรือว่าแว็กส่วนเกินเนี่ยมันซึมลงไปเราก็จะปัดลงไปบนหนังอัปเปอร์ออกแรงกดนิดนึงครับผมให้ตัวครีมเนี่ยมันซึมลงไปในหนังครับผมก็หลังจากที่เราใช้แป้งขนหมูปัดจนทั่วแล้วครับจะเห็นว่าตัวรองเท้าเนี่ยหนังจะมีความชุ่มฉ่ำเพิ่มขึ้นมารอยยับจะน้อยลงเราจะสังเกตว่าบนพวกรอยนิ้วมือจากการที่เราลงครีมเนี่ยมันจะหายไปแล้วมันจะเห็นเป็นพวกรอยแปรงขนหมูเล็กๆแทนซึ่งขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ผ้าคอตตอนเช็ดให้ทั่วตัวรองเท้าเพื่อเป็นการเก็บเม็ดสีส่วนเกินอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ทำให้พวกรอยแปรงเล็กๆที่มันอาจจะเหลืออยู่บนหนังของรองเท้านิดหน่อยเนี่ยมันหายไปแล้วตัวรองเท้าก็จะดูชุ่มฉ่ำขึ้นซึ่งขั้นตอนทั้งหมดที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้อยู่ในส่วนที่เรียกว่าชูแคร์หรือว่าการดูแลรักษา maintenance รองเท้าทั่วไปยังไม่ได้เข้าไปสู่ขั้นตอนกระบวนการขัดเงาหรือว่าชูชายนะครับผมก็ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการใช้แว็กซ์สำหรับขัดเงาโดยที่ทางร้านเนี่ยจะเน้นการลงแว็กซ์บริเวณหัวแล้วก็ส้นรองเท้าที่มันมีสตรัคเจอร์แข็งแรงโดยที่จุดอื่นๆเนี่ยก็จะมีความเงาด้วยเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะไม่ได้ใส่เป็นกระจกเท่ากันขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราลงแว็กซ์ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าชั้นแว็กซ์มันก็จะเริ่มมีความเงาขึ้นมาด้วยตัวมันเองและต่อไปเราก็ใช้ผ้าฟลานเนลลักษณะเป็นแบบนี้ผืนยาวๆสีแดงแล้วก็ใช้ผ้านะครับพันเข้ากับนิ้วแล้วก็แตะน้ำเปล่าผสมกับแว็กซ์นิดหน่อยเพื่อวนให้ทั่วคู่มันก็จะเกิดเป็นมิเรอร์ชายขึ้นมาขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการลงโซลออยล์หรือว่าเป็นน้ำมันสำหรับบำรุงพื้นหนังของรองเท้าอะครับผมตัวน้ำมันเขาก็จะมีผสมน้ำส้มสายชูด้วยทำให้ช่วยป้องกันพวกเชื้อราแล้วก็ตัวนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งานได้พอสมควรเลยครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคู่นี้เป็นการขัดเงาทำความสะอาดลงครีมบำรุงแบบฟูลคอร์สทั้งหมดเลยครับผมก็จากเมื่อตอนต้นคลิปที่ผมพาไปดูร้าน Rip Edge ที่อวัยามะที่ญี่ปุ่นนะครับผมปัจจุบันตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ไทยกันแล้วซึ่งตอนนี้นะครับคุณยูยะก็ได้นำมาตรฐานการชูแคร์การขัดรองเท้าแบบเดียวกับที่ญี่ปุ่นเนี่ยมาที่ไทยกันเรียบร้อยแล้วเหมือนกันครับผมก็อยากใช้โอกาสนี้นะครับผมเชิญชวนคุณลูกค้าหรือว่าผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับผมลองเข้ามาสัมผัส experienceประสบการณ์การขัดรองเท้าแบบ counter shoe shine ที่ทาง Rip Edge แล้วก็คุณยูยะเนี่ยค่อนข้างproud to present นะครับผมโดยมั่นใจได้เลยว่ารองเท้าทุกคู่ที่ส่งเข้ามาทำกับทางเราก็จะได้รับบริการแบบมาตรฐานเดียวกันกับส่งเองที่ญี่ปุ่นแน่นอนครับผมยังไงก็ขอฝากร้าน Rip Edge Thailandแล้วก็ฝากติดตามกดsubscribe ช่อง The Decrum Menswear Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ